สวัสดีครับผมเต้เต้ซอกยูครับคลิปนี้ก็จะมาสอนลิฟกีตาร์นะครับเป็นท่อนขึ้นเพลง Believe in Myself นะครับเพลงนี้ก็เป็นท่อนขึ้นที่น่าสนใจนะครับมีการเล่นสายเปิดด้วยครับแล้วก็มีการไล่โน้ตที่ไล่อยู่ในสเกลนะครับเป็นเสียงต่ำด้วยอุดสายด้วยนะครับลองฝึกดูครับเริ่มท่อนแรกนะครับก็จะเป็นการเล่นเปิดสายของสาย5นะครับเราก็ยังคงเล่นอยู่ในคอร์ดของ D minor นะครับก็จะเป็นตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเราจะใช้นิ้วเดียวก็ได้หรือจะใช้เป็น2นิ้วก็ได้นะครับเริ่มที่โน้ตตัว D นะครับก็คือสาย5ช่อง5นะครับแล้วก็ D เสร็จแล้วเราจะ pull offเสร็จปุ๊บมาที่โน้ตตัว C สาย5ช่อง3ดีด1ทีสไลด์มาช่อง5แล้วก็ปล่อยสายแล้วก็สาย5ช่อง3ดีด1ทีปล่อยสายครับสลับกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ความยากของมันก็คือการเล่นpull off บนสาย5นะครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เล่น full off บนสาย5เท่าไหร่อาจจะถนัดการเล่นบนสาย1สาย2แบบประมาณนี้นะครับที่เจอกันบ่อยในแบบฝึกหัดลิกทั่วๆไปนะครับแต่ทีนี้ผมสร้างลิปนี้ขึ้นมาก็จะเป็น full off นะครับบนสาย5ไปเลยแล้วก็เล่นวนตรงนี้ครับเล่น3รอบนะครับแล้วก็เราก็จะเล่นสาย6สาย6นะครับเราก็ยังคงไล่อยู่ใน D minor scale เริ่มที่ช่อง6นะครับ6 5 3แล้วก็1 3แล้วก็1ปล่อยสายแต่ตรงที่เราจับเนี่ยเราจะอุดทั้งหมดมาปล่อยสายตรงสายเปิดนะครับก็จะเป็นรวมกันจะค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งตรงอุดสายตรงนี้นะครับส่วนวนรอบ2เนี่ยเรายังคงเล่นลิปเปิดสายเหมือนเดิมแต่โน้ตการไล่สเกลตรงนี้จะเปลี่ยนไปมาลงเป็นเสียงสูงแทนนะครับลงโน้ตตัว D นะครับจากเดิมที่ลงเสียงต่ำเป็นโน้ตตัว E ก็จะเป็นเริ่มที่สาย6ช่อง6 5 3 5 6 8ตรงนี้ย้ายข้อมือเลยนะครับแล้วก็ลงที่สาย5ช่อง5ค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งนะครับเล่นรวม2รอบช้าลองฝึกดูนะครับเดี๋ยวลองเล่นเร็วๆตามเพลงดูว่าจะเป็นก็ลองฝึกดูนะครับสำหรับท่อนลิฟขึ้นต้นนะครับเพลง Believe in Myself นะครับสงสัยใดๆก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับสวัสดีครับ